ชาชนที่อยู่ที่นี่คือคนที่อยู่ในประเทศและต้องการสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผลกระทบเฮ็ดจังไดได้เพราะว่าเคยทำมาหากินแต่พอจะมีเฮ็ดมากบ่ได้ทำเลยค่ะพอทำเคียนลงไปนี่เพราะว่าน้ำกระท่วมเบิดเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกปีเราขายให้ลูกเราไปเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทได้สิ่งเหล่านี้มันสูญไปกับการสร้างเขื่อนและกักเก็บน้ำในโครงการเขื่อนราศีสลับเราจะติดตามการยืนหยัดของพี่น้องที่นี่นะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่พวกเราได้ตั้งหวังกันไว้สร้างมาแล้วก็หาผลประโยชน์มากมีแต่เอาทั้งเอาค่าชดเชยในเสียหายแต่ละปีน่ะ30 ปียังไม่จบลูกตอนนี้ยังจ่ายไม่หมดเรื่องไหนที่มันยังไม่จบและยังมีปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขร่วมกันนะครับเราก็จะตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนเราจะทำทันทีดีไหมพี่น้องพูดถึงผืนป่าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็คือเขาใหญ่ดงพญาเย็นใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็เขาใหญ่ดงพญาเย็นมีหลายภัยคุกคามหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเขื่อนด้วยที่เป็นความกังวลใจให้หลายพื้นที่นะคะเมื่อดูจากความต้องการใช้น้ำที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยก็ยังเห็นว่ายังขาดอีกเยอะนะครับถ้าหากว่าได้มีการพัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ20 ปีเนี่ยนะครับก็การขาดแคลนน้ำก็น่าจะลดลงได้ไม่ได้จะตั้งประเด็นกับกรมชลประทานแต่เนื่องจากพื้นที่ที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนนะคะมันคือพื้นที่ป่าอนุรักษ์และไม่ใช่แค่นั้นมันเป็นป่ามรดกโลกด้วยตอนนี้ผลทางวิทยาศาสตร์มันออกมาแล้วว่าปัญหาที่เราเผชิญหนักที่สุดคือการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพอันนี้อันดับหนึ่งเลยซึ่งมันจะส่งผลสุดท้ายคือความมั่นคงของพวกเราเองความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางชีวิตความปลอดภัยและทรัพย์สินเพราะว่าพอสภาพอากาศหรือสภาพสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะสุดท้ายแล้วอะทุกอย่างมันจะตกมาที่เราทั้งหมดที่ตรงนี้คือที่ทำกินแล้วก็อยู่มาก็60 กว่าปีแล้วสืบทอดจากพ่อที่ทำมาหากินของเฮาตั้งแต่เล็กแต่น้อยพื้นที่ของเฮานี่หากินดีค่ะเพราะว่าในคลองบักเดือนนี่คือเป็นที่อุดมสมบูรณ์จ้ะมาตั้งมาเร็วมีน้อยกินน้อยมีมากกินมากแบ่งกัน การทำมาหากินอยู่นี่มันก็บ่ได้ต้องไปเริ่มต้นศูนย์ใหม่จากที่อื่นหลายๆอย่างในคลองบักเดือที่มีเป็นปูเป็นหอยที่เพิ่นก็มาขายแล้วเวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวคนแถวนี้เพิ่นก็มีอาชีพหาของออกมาขายโดยที่บ่ต้องไปเฮ็ดงานรายวันยิ่งก็มีคนมาเที่ยวเยอะชาวบ้านเขาก็ยิ่งมีที่ทำมาหากินได้ขายของได้อะไรกันก็หากินไปวันๆเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวไปได้2-3 พันอาทิตย์หนึ่ง4,000 3,000เราก็อยู่ได้แล้วครับผมก็ชอบนะผมว่ามันเงียบดีมันดูเป็นอะไรที่มันสงบดีวิถีชาวบ้านครับธรรมชาติแบบนี้มันหายากแล้วในตัวเมืองอะค่ะถ้าเราอยู่กรุงเทพถ้าเราอยู่ในอำเภอเมืองเราแทบมันจะหามันไม่ได้แล้วอะมีสัตว์มีอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นเหมือนกับว่าเราได้ใช้อยู่กับธรรมชาติเหมือนที่บรรพบุรุษเราก็เคยอยู่กับธรรมชาติมาก่อนที่มันจะเป็นตัวเมืองแบบนี้ค่ะขณะนี้นะคะ
พี่น้องสมชาคนจนนะคะได้กำลังเคลื่อนขบวนนะคะไปบริเวณกรมชลประทาน ก็ต้องมานะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่30 ปีแล้วที่ไม่ได้แก้ไขปัญหาให้กับพวกเราเป็นยังจังมาอีกจ่ายยังไม่จบผลการศึกษานี่ก็คือให้ชดเชยเยียวยาผู้ถูกผลกระทบบานอันที่สองปิดเท่าซ้ำว่าเคียนราศีเป็นเคียนขนาดน้อยบัตรศึกษาแล้วเป็นเคียนขนาดใหญ่ต้องจ่ายแปลงอพยพอีกห่วงซ้ำหนีเพราะท่านเป็นเคียนใหญ่เลิกซ้ำหนีเพราะท่านเป็นเคียนใหญ่เง่าซ้ำหนีมันจังเป็นเคียนใหญ่บาดมันเลยเง่า20 กิโลหมุนเวียนเห็ดกินอยู่หันบ่อึดบ่อยากอยู่หันมันอุดมสมบูรณ์เมื่ออยู่เลยเปรียบซุปเปอร์มาร์เก็ตของอยู่เดียวนี้ตื่นเช้ามาจะไปหาอะไรมาเลี้ยงลูกก็ไปทำได้ทั้งไปเห็ดหน้าได้ทั้งหาปูหาปลามากินน้ำได้ทั้งเลี้ยงงัวเลี้ยงถ้วยพอหามาแบ่งลูกลูกหามาแบ่งพ่อแบ่งแม่แบ่งพี่แบ่งน้องบ่ได้ซื้อได้ขายยายกันกินนั่นคือทรัพย์สินเขามีอยู่ในถ้ำนั่นนะเดี๋ยวนี้มันสูญไปกับน้ำคนก็เลยไม่มีที่พึ่งเป็นหนี้เป็นสินเยอะขึ้นอพยพออกจากบ้านมาขายแรงงานมันมีวันให้ลูกเห็นหลานเฮ็ดกินบางครอบครัวมันมีผลกระทบปานนั้นเจ้าสร้างแล้วนะมันบ่ได้ให้อีหยังข่อยฟรีได้มันเอาที่ดินข่อยไปฟรีนั่นแต่มันให้ข่อยซื้อทุกอย่างนี่คือแม่อยากบอกว่าคันบ่ท่านได้สร้างอย่าเลยอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อเนี่ยโครงการนี้มันอยู่ในภายใต้แผนพัฒนาลุ่มน้ำบางประกงตอนบนซึ่งจริงๆเราต้องสร้างคู่กัน2 เขื่อนแต่พอดีเขื่อนขุนด่านเนี่ยได้รับการอนุมัติให้สร้างเสร็จไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เลยตามมาตอนนี้ทางกรมชลประทานก็ได้มีการดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยแล้วส่งเข้าสู่คณะกรรมการพิจารณารายงานเรียบร้อยแล้วนะครับชาวบ้านแทบจะไม่รู้เลยบางบ้านเอาจริงๆว่าบางบ้านในเนี้ยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองจะโดนเขื่อนเขาจดหมายไปไม่ถึงแล้วก็เป็นผู้ตกหล่นอะถ้ามันเป็นเขื่อนจริงๆชาวบ้านตรงนี้รายได้มันสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วเราก็เข้ามาบอกเขาว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงคือเราไม่ได้แบบจะไปแบบปั่นเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็พูดตรงๆว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีค่าชดเชยเราก็บอกว่ามันไม่มีนะอย่างสัตว์เนี่ยเห็นเลยเรื่องช้างเนี่ยเขาไล่ถูกหมดเลยนะว่าลายลงร่องไหนแต่เขาแค่ไม่ยอมเขียนลงในนี้ว่าพื้นราบที่เราอยู่อ่ะมันก็ใช้ใครวะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คุณน้าชื่ออะไรอะครับชื่อประมวลครับผมพี่ประมวลชุดผลักดันช้างป่าก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วยกันอันนี้ฝูงไหนเนี่ยกี่ตัวครับฝูงนี้ที่มานี่อยู่ตอนนี้30 ตัวธรรมดามันมา60 ตัว70 ตัวฝูงนี้มีชื่อฝูงไหมครับนี่ครับฝูงนี้ใครนำชบาครับชบาแก้วชบาแก้วมาลงมาใหม่เหรอใช่อยู่ด้วยกันอยู่ลงมาใหม่ชบาแก้วตัวนี้ผมตั้งชื่อเองครับขาเขาจะผิดรูปนิดหน่อยนี่มันมาเจอน้ำมวลต้นตำรับอะไรนะชบาแก้วต้นตำรับชบาแก้ว6 8 9 10 ตายแล้วน่ารักจังนี่ตามที่ทุกคนบอกตรงกันหมดเลยว่ามันจะเดินตามสันเขาหัวเขาแก้วมาข้ามจากคนละฝั่งค่ะมันเคยไปตรงไหนมันจะจำมันจะสอนกันอันนี้ตัวนี้ชบาแก้วชบาแก้วฝูงล่าสุดวันที่7ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะฝูงนี้25 ตัวใช้ในพื้นที่คลองมะเดื่อชาวบ้านบอกว่าเขาใช้ตรงนี้ทุกปีแต่ว่าในรายงาน EAA เขาบอกว่าช้างไม่ได้ใช้แต่วันนี้เราได้ทั้งคลิปแล้วก็ภาพประจักษ์แล้วค่ะว่าเขาใช้จริง
ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาออกมา เพราะว่าที่เดิมทำกินเขามีอยู่แล้วในอุทยานนะฮะบวกกับคลองมะเดื่อซึ่งเป็นพื้นที่ผ่อนปลนเขาอยู่อย่างสบายแล้วทีนี้พอพื้นที่ผ่อนปลนกลายเป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยแต่ว่าสารที่ช้างจะต้องกินมันหายไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ของเขาก็คือข้างนอกครับเขาต้องออกมาในเรื่องของการทำสำรวจติดตามพฤติกรรมต่างๆในทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในแผนของแผนปฏิบัติการป้องกันแก้ไขผลกระทบในส่วนของสัตว์ป่านะครับจริงๆในส่วนของป่าไม้ก็มีในการปลูกป่าเพิ่มเติม2 เท่าอะไรอย่างนี้นะครับโลกร้อนน่ะเจ้าสิรณรงค์ให้คนปลูกกกใหม่บัดกกใหม่มีอยู่แล้วเจ้าสิไปสร้างเขื่อนท่วมถิ่มซื่อๆนั่นแหละภูมิประเทศที่สร้างเขื่อนเนี่ยมันก็หลีกไม่พ้นต้องอยู่ในป่านี่แหละตรงนั้นก็มีแล้วเขื่อนขุนด่านก็มีแล้วเที่ยเจ้าสิมาปลูกต้นใหม่ใหญ่ต้นนั้นมันใหญ่อยู่แล้วเจ้าสิไปเอาน้ำไปใส่มันสิไปลดคาร์บอนได้จังไดมันต้องคำนึงถึงความสมดุลในเรื่องของพัฒนาด้วยแล้วก็อนุรักษ์ด้วยได้อย่างสักอย่างนะฮะได้อย่างสักอย่างมีได้มันดีอาชีพไร่นาเกษตรกรรมเนี่ยมันจะได้อยู่ได้ว่าไปอยู่ไกลน้ำมันสิเย็นมันบ่แม่นมันเฮงแล้วขึ้นมาหาเฮาเราก้าวข้ามขีดจำกัดความปลอดภัยของโลกมาแล้ว6ข้อจาก9ข้อเราไม่ได้อยู่ในภาวะโลกร้อนแล้วตอนนี้เราอยู่ในภาวะโลกเดือดแล้วอากาศก็ร้อนก็บ่มีบรรยูลูกเอ้ยเรายังสามารถบริหารจัดการน้ำแบบเดิมๆในปัญหาสิ่งแวดล้อมแบบใหม่ที่เราไม่เคยพบมาก่อนได้อยู่อีกหรือไม่มันก็ต้องมาหาจุดสมดุลกันผลกระทบจากของมันจัก400 ปีลูกหลานเฮานั้นมันสิเกิดมาเห็นธรรมชาติบ่มันสิเกิดมาแล้วมันสิเห็นบ่ว่าพ่อแม่เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบใดเลี้ยงเฮาเขามาน่ะพ่อแม่สร้างเขามาน่ะเลี้ยงเขาแบบใดเขาสิเห็นบ่ร่องรอยพ่อแม่เฮาผู้สูญเสียบรรพบุรุษเฮาไปแล้วมันสิเห็นบ่มันสิเป็นน้ำทั้งหมดเจ้าเอ้ยThank you.